สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง AN อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับมา DIY ครับ DIY โต๊ะพับอเนกประสงค์นะแบบเคลื่อนที่ได้นะครับก็คือเจ้าโต๊ะตัวนี้มันกระทัดรัดนะจะพาไปไหนก็ได้นะครับสะดวกสบายครับวิธีการใช้งานก็ไม่มีอะไรมากครับแค่กางนะอันนี้ผมทำไว้นานแล้วล่ะครับนะก็กางอย่างนี้เลยครับกางเสร็จปั๊บใส่ตัวล็อกปุ๊บ เสร็จแล้วจับยกขึ้นมาได้เลยครับนะของผมเนี่ยสเกลจะเป็นตรงนี้กว้าง30เซนอันกว้างนะครับด้านในของอันกว้างนะ30เซนนะแล้วก็ด้านนอกของอันแคบนะครับก็ให้อยู่สัก29.5อะไรประมาณนี้ครับนะเรามาว่ากันเรื่องการตั้งไฟก่อนนะครับเหล็กตัวนี้เนื่องจากเป็นเหล็กดำนะครับเขาเรียกกันว่าเหล็กดำนะครับมันจะมีเหล็กดำกับเหล็กกาวาไนท์ขนาด3/4นิ้วนะครับ3/4คูณ3/4นะฮะความต่างของเจ้าเหล็กดำกับเหล็กกาวาไนท์เนี่ยมันต่างกันอยู่ตรงที่ว่าถ้าเป็นเหล็กดำนะครับมันจะเชื่อมค่อนข้างง่ายกว่านะเชื่อมง่ายกว่ากันวาไนท์นะฮะแต่วาไนท์เนี่ยเชื่อมแล้วมันจะชอบติดนะครับเชื่อมรอยเชื่อมจะไม่ค่อยสวยนะครับในมือใหม่ๆนะแต่พอทำนานๆไปก็เริ่มชินนะครับพอเริ่มชินทีนี้ก็กาวาไนท์ก็ได้ครับเหมือนกันนะแต่ว่าทำใหม่ๆเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับหัดกับตัวเหล็กดำก่อนเหล็กดำนี่ก็คือเหล็กที่ไม่ชุบไม่เคลือบอะไรเลยนะครับเป็นเหล็กขึ้นรูปมาเป็นสีดำๆเลยครับพูดง่ายเราก็มาเชื่อมแต้มไว้ก่อนนะครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมตรงที่ว่าเหล็กเนี่ยถ้ายิ่งใช้เหล็กกล่องที่บางนะครับเวลามือใหม่ๆเชื่อมเนี่ยมันจะเชื่อมค่อนข้างยากนะรอยตัดรอยต่อนะครับถ้าไม่พอดีเป๊ะนะมันจะทะลุมันจะลามไหม้เป็นรูไปเลยแล้วครับเพราะฉะนั้นถ้ามือใหม่ๆก็แนะนำให้หนาไว้ก่อนนะครับหนาสัก2มิลก็ได้นะหรือใครเก่งๆแล้วค่อยขยับลงมาเหลือ 1.6 หรือสัก 1.8 อะไรพวกนี้ครับนะแล้วแต่เราค่อยอัพเลเวลครับพูดง่ายๆนะฮะตอนเริ่มต้นใหม่ๆก็เอาหนาไว้ก่อนนะครับหนาไว้ก็ได้หลายอย่างครับแข็งแรงด้วยอะไรด้วยนะแต่ว่าบางครั้งบางงานเนี่ยมันเกินความจำเป็นนะครับเกินความจำเป็นก็เปลืองเปล่าๆครับหนักด้วยนะเราก็ใช้ตัวบางได้
ครับจากนั้นก็ว่าจะทำพ่นสีสเปรย์ด้านนะครับเป็นสีดำด้านนะครับจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายครับเรากะว่าเราจะเอาสูงสักแค่ไหนนะผมเอาสูงสักแค่นี้แล้วกันจริงๆมันวางไม้บังคับอย่างเงี้ยแค่นี้นะเราก็มาร์กไว้นะครับนี่นะครับปุ๊บนะคร่าวๆนะครับเสร็จแล้วก็มาลองวัดดูว่ามันเท่ากันไหมนะฮะขั้นตอนนี้ใครจะใช้ตลับเม็ดวัดให้พอดีก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะเสร็จแล้วนะครับก็ติดไม้ตัวนี้เข้าไปด้วยเจ้านี่กันนะครับใช้ตะปูเกียวแบบนี้นะครับ ยิงเข้าไปได้เลยกับไม้ตัวนี้นะไม้นี้มันนิ่มอยู่แล้วนะครับโอเคแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสับนะเวลาใช้เนี่ยเราก็จะกางแบบนี้งงไหมครับเอาละครับคราวนี้หลังจากเรายึดตรงนี้เสร็จแล้วนะเราก็ต้องมาทำสายกันหลุดนะครับสายคาดอย่างนี้นะคาดยาวอย่างนี้นะครับการมันหลุดนะคือการมันหลุดขามันหลุดออกอย่างนี้นะเราก็คาดเอาไว้ครับสายกันหลุดก็ง่ายๆเลยครับสำหรับสินค้านะครับสามารถหาได้ใน Shopee เลยนะครับนะมีทุกชิ้นครับอะไรมีหมดเลยครับนะใส่ในนี้เลยเขาก็จะอยู่ประมาณนี้คราวนี้เราก็ยิงตะปูเกลียวใส่ตรงนี้ครับเพื่อยึดสายนี้แค่นี้เองนะครับใครจะยิงทั้งตัวหรือ2 ตัวก็ได้นะแล้วแต่เราครับอีกข้างหนึ่งนะครับยิงไปก่อนเลยครับไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปปรับตึงเอาทีหลังก็ได้โอเคนี่แหละครับนี่นะแล้วก็ตัดสายด้านนี้ออกยิงทั้งน็อตทั้งตัว2 ตัวก็ได้ครับแล้วแต่เรานะตรงนี้เองอันนี้เราไม่ต้องนะครับก็ไม่หลุดไปไหนนะครับแค่นี้เองนะครับวิธีการประกอบนะครับก็ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรนะครับมาจากนี้นะครับใส่ล็อกปุ๊บครับเสร็จแล้วก็ยกพลิกนะครับแค่นี้เสร็จแล้วนะครับเหมาะสำหรับบ้านที่หรือว่าน้องๆที่อยู่หอพักนะครับแล้วก็คุณพ่อหรือคุณแม่อยากทำให้ลูกนะครับไว้นั่งกินข้าวไว้อ่านหนังสือไว้อะไรนะก็เหมาะเลยนะครับง่ายๆขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงอย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับไปลองทำดูเล่นๆกันนะครับงบประมาณที่ใช้เนี่ยไม่รวมไม้เนี่ยเฉพาะค่าเหล็กนี่ไม่กี่บาทหรอกครับไม่กี่ร้อยไม่ถึง100ด้วยซ้ำนะค่าเหล็กเพราะเหล็กเส้นหนึ่งมันไม่กี่บาทเองนะครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะอย่าลืมนะครับสินค้านะครับในตะกร้าด้านล่างนี้เลยนะครับที่ใช้ในคลิปนี้ทั้งหมดนะขอบคุณมากครับ